สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปี 2568 นะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กับผู้คนแต่ยังลุกลามไปถึงมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปราสาทเขาพระวิหารค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมบัติล้ำค่าที่ต้องมาอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบแบบนี้ มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยนะครับว่าถ้าเกิดโบราณสถานอันเก่าแก่ต้องมากลายเป็นสมรภูมิรบในยุคปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนี่แหละครับคือปมขัดแย้งหลักของเรื่องราวทั้งหมดระหว่างภารกิจในการปกป้องมรดกของมนุษยชาติกับการสู้รบที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แหละรอบด้านนะครับเราจะค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยเริ่มตั้งแต่ต้นตอของปัญหาข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาข้อโต้แย้งจากฝั่งไทยแล้วก็ไปดูว่าทั่วโลกเขามองเรื่องนี้กันยังไงก่อนจะไปจบที่บทสรุปที่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจบลงแบบไหนกันแน่ถ้าจะว่ากันถึงต้นตอจริงๆเนี่ยมันก็มาจากปัญหาเรื่องเขตแดนที่มีมาอย่างยาวนานนะครับสืบเนื่องมาจากแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ในสมัยอาณานิคมซึ่งผลของมันก็คือทำให้ปราสาทโบราณหลายแห่งรวมถึงปราสาทเขาพระวิหารกลายเป็นพื้นที่พิพาทที่เปราะบางแล้วก็พร้อมจะเกิดการปะทะได้ตลอดเวลาแน่นอนครับว่าจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งนี้ก็คือปราสาทเขาพระวิหารซึ่งการที่ปราสาทแห่งนี้เป็นถึงมรดกโลกของยูเนสโกเนี่ยก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกเลยทีเดียวแต่มันไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะยังมีปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเหมือนทมที่ตั้งอยู่ในเขตปะทะแล้วก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆด้วยเหมือนกันโอเคครับเรามาเริ่มฟังจากฝั่งกัมพูชากันก่อนเลยฝั่งนั้นเขากล่าวหาว่ากองทัพไทยเนี่ยเป็นฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีแล้วก็ทำลายมรดกทางวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างหนักหน่วงเลยเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับว่าข้อกล่าวหาของเขามีอะไรบ้างคำพูดนี้ถือว่ารุนแรงมากนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของฝั่งกัมพูชาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยแล้วข้อกล่าวหานี้เนี่ยก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วประชาคมโลกเลยทีเดียวค่ะทางกัมพูชานี้เขาอ้างเลยนะครับว่ากองทัพไทยจงใจยิงปืนใหญ่ถล่มปราสาทเขาพระวิหารจนได้รับความเสียหายหนักแถมยังโจมตีปราสาทตาควายด้วยเขายังบอกอีกว่าพบหลักฐานเป็นเศษกระสุนปืนใหญ่ของไทยในบริเวณปราสาทแล้วก็เรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศอย่างยูเนสโกกับอาเซียนเข้ามาจัดการโดยด่วนเลยเอาละครับหลังจากที่เราได้ฟังข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงจากฝั่งกัมพูชาไปแล้วทีนี้ก็ได้เวลามาฟังมุมของฝั่งไทยกันบ้างว่าเราจะตอบโต้ข้อกล่าวหาเหล่านี้ว่ายังไงสไลด์นี้ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องเล่าคนละเรื่องจากเหตุการณ์เดียวกันเลยฝั่งหนึ่งบอกว่าโดนโจมตีอย่างไม่เป็นธรรมอีกฝั่งก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยคือการป้องกันตัวเองล้วนๆครับและนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดในข้อโต้แย้งของฝั่งไทยเลยครับคือการที่เราชี้ใจว่าเหตุที่ต้องมีการยิงตอบโต้ก็เพราะว่ากองกำลังของกัมพูชาเนี่ยใช้พื้นที่โบราณสถานเป็นฐานที่มั่นทางทหารซึ่งการกระทำแบบนี้มันเท่ากับใช้มรดกโลกเป็นโลกกำบังเลยนะครับและนั่นก็คือเหตุผลที่ฝ่ายไทยอ้างความชอบธรรมในการป้องกันตัวเองครับนี่คือการยืนยันจุดยืนที่ชัดเจนจากฝั่งไทยเลยนะครับคือปฏิเสธอย่างแข็งขันเลยว่าได้ไม่มีเจตนายิงใส่ตัวปราสาทแต่เป้าหมายที่แท้จริงคือทหารกัมพูชาที่ใช้พื้นที่ปราสาทเป็นที่มั่นซึ่งการให้เหตุผลแบบนี้ก็เหมือนกับการผลักความรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นกลับไปให้ฝั่งกัมพูชาที่เริ่มต้นใช้พื้นที่อย่างไม่เหมาะสมนั่นเองพอเรื่องราวมันบานปลายขนาดนี้ทีนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่านานาชาติเขามองเรื่องนี้กันยังไงและประชาคมโลกมีท่าทีต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนครั้งนี้อย่างไรบ้างไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่านานาชาติเข้ามามีบทบาทอย่างรวดเร็วมากจริงๆตั้งแต่การยื่นเรื่องถึง UN การเจรจาสันติภาพทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเองครับมันแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสำคัญมากๆและสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือทุกฝ่ายทั่วโลกต่างส่งเสียงเป็นทางเดียวกันครับคือเรียกร้องให้ทั้ง2ประเทศหยุดใช้ความรุนแรงแล้วก็หันหน้ามาคุยกันโดยเร็วที่สุดเพราะคงไม่มีใครอยากเห็นมรดกโลกต้องมาพังทลายลงเพราะสงครามแน่นอนเรื่องราวทั้งหมดนี้นำเรามาสู่บทสรุปที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับเพราะจนถึงที่สุดแล้วความจริงก็ยังคงคลุมเครือการจะชี้ชัดลงไปเลยว่าใครผิดใครถูกเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ตารางนี้ผมว่ามันสรุปภาพได้ชัดเจนมากๆเลยนะ คือมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ ต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องเล่าในมุมของตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครยอมถอยเลยสักก้าวเดียว ไม่ว่าจะเรื่องความเสียหายของปราสาท เรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง หรือแม้แต่เรื่องการใช้ทุ่นระเบิด ก็คือสาดโคลนใส่กันไปมาแบบนี้เลยครับ และนอกจากการรบในสนามจริงแล้วเนี่ย มันยังมีสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือที่เรียกกันว่า I.O. เกิดขึ้นด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีที่กัมพูชานำภาพปฏิบัติการดับไฟป่าของสหรัฐมากล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเคมี ซึ่งเรื่องแบบนี้มันยิ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วก็ทำให้การค้นหาความจริงมันยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลย สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าในสงครามที่สู้กันทั้งด้วยอาวุธจริงแล้วก็ด้วยข้อมูลข่าวสารแบบนี้ตกลงแล้วใครกันแน่ที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการปกป้องดูแลประวัติศาสตร์ที่เป็นสมบัติร่วมกันของพวกเราทุกคนก็ฝากไว้ให้คิดกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ